ทักษะที่ทุกคนต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาอะไรก็ตามทักษะนั้นคือเรื่องของคนครับในพาร์ทนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้หลักศาสตร์และศิลป์ในการพิชิตใจคนความสำเร็จความปรารถนาของเรามีความแตกต่างกันแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างจะเชื่อมโยงมาอยู่ที่คนมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับใครก็ตามที่มีความสามารถในการเก่งคนหรือเรียนรู้ที่จะพิชิตใจคนเป็นความสำเร็จของคนคนนั้นก็จะยกระดับขึ้นอย่างทวีคูณดังนั้นในพาร์ทนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้ศาสตร์และศิลป์ของการพิชิตคนครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระตำราศาสตร์และศิลป์ของการพิชิตคนที่ใช้ได้ทั้งชีวิตครับเรามาดูกันก่อนว่าทำไมเรื่องของคนถึงสำคัญถึงขนาดที่ว่าจะมีความเชื่อมโยงกับทุกมิติไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาอะไรก็ตามความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งชื่อเสียงเงินทองจะเกี่ยวโยงกับคนหมดครับตรงนี้ผมจะอธิบายก่อนผมจะตอบให้สั้นเลยก็คือทุกความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นมิติใดเรื่องของคนจะเข้ามาเชื่อมโยงด้วยทั้งสิ้นก่อนอื่นครับเราจะมานิยามเรื่องของความสำเร็จกันก่อนคุณผู้ฟังหลายท่านมีความสำเร็จที่แตกต่างกันออกไปบางคนอาจจะเป็นความร่ำรวยชื่อเสียงหรือความเชี่ยวชาญไม่มีอันไหนผิดอันไหนถูกหรือไม่มีอันไหนดีกว่ากันครับแต่หากลองวิเคราะห์ให้ลึกลงไปทุกอย่างท้ายที่สุดจะเกี่ยวโยงกับคนหมดเลยหากเป็นธุรกิจก็เป็นคอนเนคชั่นใช่ไหมครับหากเป็นความเชี่ยวชาญก็อาจจะเป็นอาจารย์เป็นคนที่เก่งกว่าเราเป็นคนที่คอยสอนเราฉะนั้นหากท่านพิชิตใจคนได้หากท่านเรียนรู้บทเรียนในวันนี้ท่านจะกลายเป็นคนที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญและมีความเป็นผู้นำครับเราจะมาค่อยๆไล่เรียงกันและก่อนอื่นครับในพาร์ทนี้ทาง The Library ได้รับการสนับสนุนจากCaliber ครับความรู้ในวันนี้ผมเองก็เรียนรู้มาจาก Caliber เช่นกันต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ The Library ได้ร่วมงานกับ Caliber ต้องขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกัน Caliber ครับเป็นแพลตฟอร์มคอร์สเรียนออนไลน์ผ่านประสบการณ์จริงของผู้นำนี่คือจุดเด่นครับนี่คือเหตุผลที่ผมเลือกเรียนเลยเพราะบางครั้งคนที่มีประสบการณ์จริงๆเขาอาจจะไม่สามารถมาบอกเราตรงๆได้ว่าเขาเจอประสบการณ์อะไรมาบ้างแต่ในแพลตฟอร์ม Caliber ครับเป็นบทเรียนจากผู้นำชั้นนำของประเทศครอบคลุมทุกด้านสำหรับคนอยากพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจคุณภาพชีวิตและที่สำคัญสิ่งที่ทำให้ผมสนใจกับสปอนเซอร์ท่านนี้มากที่สุดก็คือ Why ของเขาครับ Why ของ Caliber ก็คือความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ความรู้จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จเสมอและ Why ของ The Libraryเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระเห็นไหมครับมีความใกล้เคียงกันหากทุกท่านได้ฟัง The Library จะรู้ได้ครับว่าสปอนเซอร์ที่ผมรับเข้ามาผมจะต้องรู้จักแบรนด์จะต้องรู้จัก Why ของเขาก่อนไม่งั้นผมจะไม่สามารถรับเข้ามาได้และเป็นโอกาสดีครับบทเรียนที่ผมได้ไปเรียนจาก Caliber ก็เป็นเรื่องของคนหลายครั้งที่คุณผู้ฟังถามว่าผมไปเอาความรู้อะไรมาบ้างนอกจากการอ่านการเรียนออนไลน์ครับการเรียนในโลกอินเทอร์เน็ตโดยที่ผมนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆและผมก็เลือกเรียนกับแพลตฟอร์มนี้จริงๆครับและสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสนใจมากที่สุดเลยก็คือแพลตฟอร์มนี้จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่นำบทเรียนจากผู้บริหารชั้นนำของไทยมาไว้ในธุรกิจของเขาครับต้องบอกก่อนว่าจุดเด่นของคนไทยคือเรื่องของคนธุรกิจบ้านเราคือธุรกิจบริการใช่ไหมครับการที่เราจะบริการอะไรให้ประสบความสำเร็จเราจะต้องเข้าใจคนฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับคนไทยมีความสามารถในเรื่องของคนอยู่แล้วหัวข้อหลักในวันนี้เราจะมาพูดถึง the power of connection ครับเป็นเรื่องของการพิชิตใจคนเรื่องของคนเลยก่อนอื่นผมจะอธิบายคร่าวๆว่าคอนเนคชั่นสำคัญขนาดไหนเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับความเป็นมนุษย์มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมจะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเรานะครับช่วงที่มนุษย์ยังอยู่ในยุคแรกเริ่มทุกท่านเคยสงสัยหรือเปล่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้หากให้ผมตอบสั้นๆเลยก็คือมนุษย์สามารถร่วมมือกันได้ครับและปัจจัยที่ทำให้มนุษย์ร่วมมือกันได้อาจจะเป็นการสื่อสารการอยู่ร่วมกันการสร้างสภาพแวดล้อมที่ต่อยอดความเชี่ยวชาญซึ่งกันและกันได้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ครับและอาจจะบอกได้ว่าวิวัฒนาการจากในยุคนั้นก็ยังส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้หากผมพูดในแง่มุมของการทำธุรกิจหลายท่านจะเข้าใจเลยว่าคอนเนคชั่นสำคัญขนาดไหนการร่วมมือกันการมีคู่ค้าการมีลูกค้าที่เชื่อใจเรานั่นก็เป็นเรื่องของคนใช่ไหมครับ
ฉะนั้นครับบทเรียนในวันนี้ไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาในด้านธุรกิจการสื่อสารการเป็นผู้นำการเจรจาหรือแม้แต่การพิชิตความสำเร็จส่วนตัวย่อมไม่พ้นเรื่องของคน เราจะมาดูกันว่าถ้าเราจะพัฒนาเรื่องของทักษะคนหรือการพิชิตใจคน เราต้องรู้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อนะครับก่อนอื่นผมจะแบ่งเป็น3เฟสเรื่องของคนจะมีอยู่3เฟสครับเฟสที่1คือการสังเกตคนการเรียนรู้คนให้เป็นส่วนที่2คือการสื่อสารแน่นอนถ้าเราสื่อสารไม่เป็นเราสื่อสารไม่ได้การร่วมมือก็จะไม่เกิดแล้วการจะพิชิตคนเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงส่วนเฟสที่3คือการลงมือทำหรือการนำคนนั่นเองซึ่งในแต่ละเฟสในแต่ละหัวข้อนะครับจะเป็นบทเรียนที่ทางผู้บริหารของไทยได้ต่อยอดและถ่ายทอดมาให้กับผู้เรียนผมก็จะสรุปบทเรียนเหล่านั้นและเอามาเชื่อมโยงกับความรู้ที่ผมมีเช่นกันเรามาเริ่มต้นกันที่เฟสที่1ครับจะเป็นเรื่องของการเข้าใจและเท่าทันคนผมจะถามคำถามกับคุณผู้ฟังก่อนท่านคิดว่าท่านเข้าใจคนขนาดไหนครับท่านรู้จักธรรมชาติของคนมากแค่ไหนถ้าท่านยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับท่านรู้จักธรรมชาติของตัวเองขนาดไหนครับคำตอบอาจจะแตกต่างกันไปแต่ผมเชื่อว่า100 ทั้ง 100บางครั้งเราก็ยังตอบไม่ได้ว่าตอนนี้เราเข้าใจคนหรือเข้าใจตัวเองขนาดไหนเพราะมันยากครับมันท้าทายมันเลยต้องเรียนรู้แทบจะทั้งชีวิตแต่ส่วนที่สำคัญที่เราต้องเข้าใจคนเหตุผลเป็นดังนี้ครับตัวตนของเราจะเป็นไปตามคน5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดเหตุผลเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับเท่านั้นเลยสัตว์สังคมอยู่ได้ด้วยการเรียนแบบซึ่งกันและกันสัตว์สังคมอยู่ได้ด้วยสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้คิดเชื่อและกระทำคล้ายๆกันครับดังนั้นหากเราเลือกความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตท่านก็จะกลายเป็นคนนั้นไปด้วยสิ่งเหล่านี้เลือกได้เปลี่ยนแปลงได้คัดกรองได้ดังนั้นคอนเนคชั่นจึงเป็นเรื่องของคนไม่ว่าจะเป็นมิติใดของชีวิตคนที่เก่งคนจะได้เปรียบกับทุกเรื่องดังนั้นหลังจากนี้เราจะมาเริ่มดูกันว่าถ้าเราอยากจะเท่าทันคนมีอะไรบ้างที่เราต้องเรียนและเราต้องฝึกข้อที่1 be the observer wisely เรียนรู้ที่จะสังเกตคนให้ฉลาดคุณผู้ฟังน่าจะยังจำประโยคนี้ได้หากเราอยากจะอ่านคนวิธีมีอยู่แค่3อย่าง 1. ตาดู 2. หูฟังและ3ครับไม่ต้องถามอะไรทั้งสิ้นบทเรียนนี้ครับผมอาจจะบอกได้เลยว่าผมนำมาจากคุณเล้ง CEO Effect นะครับบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งและเรียบง่ายมากผมจะสรุปบทเรียนจากคุณเล้ง Effect มาให้คร่าวๆก็คือการที่เราจะเก่งคนได้อย่างแรกคือเราต้องสังเกตคนให้เป็นครับเราต้องสังเกตทั้งวจนภาษาและอวจนภาษาให้ได้เพราะทุกคนบนโลกนี้จะมีความแตกต่างกันตามประสบการณ์ที่ได้รับและถูกหล่อหลอมมาดังนั้นการสังเกตคนคือสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกและท่านสามารถฝึกได้หากพูดถึงเรื่องของการสังเกตคนครับคือตาดูหูฟังไม่ต้องถามเพราะการสื่อสารของคนมีทั้งอวจนภาษาและวจนภาษาวจนภาษาคืออะไรก็ตามที่เป็นภาษาเป็นคำพูดเป็นการเขียนเป็นตัวอักษรอันนั้นคือวจนะครับส่วนอวจนะหรือ non verbal เป็นภาษาที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของคำพูดหรือไม่ได้อยู่ในรูปแบบของภาษาที่เป็นแพทเทิร์นและเราสังเกตได้ด้วยการรู้สึกนั่นเองฉะนั้นครับผมจึงค่อนข้างชื่นชอบบทเรียนนี้ผมเลยเอามาไว้ในข้อแรกการใช้ทักษะทั้งการดูและฟังก็เพียงพอแล้วที่ท่านจะรับรู้ได้ว่าลึกๆแล้วคนคนนั้นมีความเป็นมาอย่างไรนี่คือหลักในการอ่านคนเพราะบางครั้งเราก็สื่อสารสิ่งที่เราคิดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้หรือในบางเหตุการณ์ครับบางข้อมูลต้องสังเกตแทนการถามเพราะถ้าเราไปถามบางทีเขาอาจจะตอบไม่ได้หรือเขาจะไม่ตอบเราด้วยซ้ำโดยเฉพาะบางครั้งหากเราอยากจะรู้ความลับจากใครถ้าเราไปถามเขาก็ไม่ตอบหรอกครับแต่การสังเกตนั่นแหละท่านจะได้คำตอบมาโดยที่ไม่ต้องถามอะไรสักคำเดียวหากท่านอยากเก่งคนท่านต้องสังเกตคนให้เยอะตาดูสิ่งที่อีกฝ่ายสื่อสารผ่านกิริยาหูฟังในสิ่งที่อีกฝ่ายพูดและไม่ได้พูดและไม่ต้องถามครับเพราะท่านจะได้คำตอบบางอย่างกลับมาเองนี่คือกฎข้อที่1ข้อนี้ครับผมจะเอามาอิงกับหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มนั้นชื่อว่า The Laws of Human Nature ครับกฎ18ข้อของธรรมชาติมนุษย์เป็นหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนครับเอามาเชื่อมโยงกันได้อย่างไม่น่าเชื่อกฎข้อนั้นก็คือ The Law of Compulsive Behavior กฎแห่งพฤติกรรมบีบบังคับหนังสือเล่มนี้ของคุณโรเบิร์ตกรีนครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าหากท่านอยากจะดึงคนที่ยอดเยี่ยมเข้ามาในชีวิตท่านจะต้องรู้จักอุปนิสัยของคนครับเมื่อเลือกว่าท่านจะทำงานหรือคบหาด้วยกับใครจงเรียนรู้ที่จะมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกเรียนรู้ที่จะประเมินอุปนิสัยของทั้งผู้อื่น
และของตัวท่านเอง ข้อนี้ผมจึงนำกฎของคุณโรเบิร์ตกรีนมาให้ The Law of Compulsive Behavior เพราะถ้าเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจอุปนิสัยของผู้อื่นไม่เป็นคนที่จะเสียผลประโยชน์คือตัวท่านเองครับตาดูหูฟังไม่ต้องถามนี่คือกฎข้อที่1ในการเท่าทันและเข้าใจคนต่อไปจะเป็นบทข้อที่2ครับ Know yourself before others จงรู้จักตนก่อนผู้อื่นครับการรู้จักตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากหากพูดถึงการรู้จักคนแรกที่เราต้องรู้จักคือใครรู้ไหมครับตัวท่านเองครับตัวเราครับคือคนที่บางครั้งก็เข้าใจยากมากที่สุดแต่ถ้าวันนี้ยังไม่รู้จักตัวเองการจะไปรู้จักโลกรู้จักผู้อื่นจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงหากเราไม่รู้จักตัวเองเราจะไม่มีทางรู้จักโลกนี้อย่างถ่องแท้พอผมพูดถึงเรื่องนี้ครับผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเคยได้เรียนบทเรียนนี้จากคุณสุธิพงษ์ตันติยานนท์ครับอดีตผู้จัดการวีซ่าประจำประเทศไทยเขาแนะนำไว้ชัดเจนเลยว่าหากเราต้องการค้นหาตัวเองจริงๆนะครับเราจะทำได้อย่างไรต่อไปนี้จะเป็นเฟรมเวิร์กที่ผมนำมาให้เลยจะมีอยู่4ข้อผมจะมีแบบทดสอบที่ให้คุณผู้ฟังตอบคำถามกับตัวเองถ้าท่านตอบได้ทุกข้อท่านคือคนที่รู้จักตัวเอง 1. อะไรคือสิ่งที่ท่านรักอะไรคือสิ่งที่ท่านทำเป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับนี่คือข้อที่1ครับข้อที่2อะไรคือสิ่งที่ท่านถนัดทำได้ดีทำแล้วเก่งเลยเก่งกว่าคนทั่วไปอะไรคือสิ่งที่ท่านถนัด 3. อะไรคือสิ่งที่ท่านทำแล้วได้รับผลตอบแทนและ4ครับอะไรคือสิ่งที่โลกต้องการนี่คือแบบทดสอบที่จะทำให้ท่านค้นหาสิ่งที่ท่านควรจะทำในชีวิตนี้ครับสิ่งที่ท่านรักสิ่งที่ท่านถนัดสิ่งที่ท่านได้ผลตอบแทนจากมันและสิ่งที่โลกต้องการหากสิ่งที่ท่านกระทำตอบโจทย์ทั้ง4อย่างนี้นั่นแหละครับท่านได้ค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเจอแล้วเราอาจจะเรียกว่าแพชชั่นเราอาจจะเรียกว่าเป้าหมายชีวิตหรือแม้แต่ความสำเร็จนั่นคือประเด็นที่สำคัญของ4ข้อนี้ครับทั้ง4ข้อนี้เป็น4ข้อที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังตอบกับตัวเองเมื่อท่านตอบได้มันจะเป็นการสะท้อนว่าท่านรู้จักตัวเองมากพอแล้วการรู้จักตัวเองมันจะทำให้ท่านรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านจะทำและอะไรคือสิ่งที่ท่านจะไม่ทำนี่คือกฎข้อที่2กฎข้อที่3ครับ thick face black heart ปรัชญาจากหน้าหนาใจดำในข้อนี้ผมจะโยงกลับไปที่บทเรียนของคุณเล้งเอ็มเฟกครับเขาเคยพูดถึงเรื่องนี้การอ่านคนให้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ความจริงก็คือไม่ใช่ทุกครั้งครับที่เราจะเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเราต้องทำอย่างไรตัดให้เป็นครับคุณเล้งเอ็มเฟกเขาได้แนะนำไว้แบบนี้ครับกล้าที่จะตัดคนไม่ดีออกไปจากชีวิตเพราะถ้าท่านไม่กล้าตัดท่านกำลังรับขยะเข้ามานั่นเองนี่อาจจะเป็นปัญหาที่มนุษย์ส่วนใหญ่กำลังเจอเรามีคนที่ไม่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตแต่เราไม่กล้าทำอะไรตรงนี้แหละครับในอนาคตมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาบทเรียนนี้ตรงตัวครับบางความสัมพันธ์ต้องตัดให้เป็นและต้องคัดกรองความสัมพันธ์ให้ดีเพราะต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนบนโลกนี้ที่จะเหมาะสมกับชีวิตของท่านและปัญหามักจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราไม่คัดเลือกความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในชีวิตผมอาจจะบอกได้ว่านี่จะเป็นเหตุผลสำคัญครับบางความสัมพันธ์ท่านต้องตัดให้เป็นเมื่อเราปล่อยให้คนที่ไม่เหมาะสมเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตส่วนอื่นๆก็จะถูกบั่นทอนไปด้วยผมจะนำบทเรียนจากหนังสือ The 48 Laws of Power มาเชื่อมโยงเพราะว่าข้อนี้ก็มีความลึกซึ้งบทเรียนที่ว่านั้นก็คือ Don't get infected by misery and misfortune. Associate with positive, successful people. อย่าทำให้ตัวท่านถูกผลกระทบจากคนที่ไม่ดีรายล้อมตนไปด้วยคนคิดบวกและสำเร็จเสมออย่าให้คนที่ไม่ดีนำโชคร้ายเข้ามาในชีวิตของท่านเด็ดขาดข้อนี้ต้องคัดเลือกความสัมพันธ์ครับมีอยู่3ข้อครับสำหรับส่วนของการสังเกตคนต่อไปผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่เฟสที่2เราสังเกตคนเป็นแล้วเราเท่าทันคนได้แล้วเราก็จะต้องสื่อสารกับคนให้เป็นไม่ว่าจะเป็นสื่อสารทางตรงหรือทางอ้อมการสื่อสารมีอิทธิพลกับความสำเร็จของท่านกว่าที่คิดครับส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ communication การสื่อสารเพื่อพิชิตใจคนหากเราอยากจะสื่อสารเพื่อสร้าง connection หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมในชีวิตเราต้องสื่อสารอย่างไรล่ะตรงนี้ผมจะค่อยๆไล่เรียงออกมาเป็นกฎทั้ง3ข้อผมจะพูดถึงกฎข้อที่1ก่อนครับ say less than necessary พูดให้น้อยฟังให้มากบทเรียนนี้ผมนำมาจากคนกระทิงเรืองโรจน์ผลผลครับแม่ทัพใหญ่และผู้นำแข่ง KBTG ต้องบอกก่อนว่าผมเองก็มีโอกาสได้เรียนกับผู้บริหารท่านนี้หลายครั้งมากเรื่องของการสื่อสารเราอาจจะพูดถึงการพูดเราอาจจะคิดถึงการกระจายสารให้ผู้คนแต่แท้จริงแล้วการรับสารก็เป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารครับคนที่ฟังเก่ง
หาได้ยาก แต่ต้องยอมรับว่าคนที่ฟังเก่งคือคนที่เรียนรู้ได้เก่งผมจะอธิบายกฎข้อนี้ให้ฟังนะครับหากพูดถึงการเป็นผู้นำที่ดีหรือแม้แต่เรื่องความสำเร็จการพูดให้น้อยฟังให้เยอะคือสิ่งที่จะถูกพูดถึงเป็นอันดับแรกๆครับผมมีโอกาสได้เรียนบทเรียนนี้จากคุณกระทิงเรืองโรจน์นะครับและผมชื่นชอบเพราะว่าเป็นบทเรียนที่เรียบง่ายมากผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผู้นำต้องไม่หูหนวกเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้นำหูหนวกได้ยินแต่สิ่งที่เขาอยากได้ยินหรือแม้กระทั่งไม่ได้ยินอะไรเลยผู้นำคนนั้นจะตาบอดไม่มีวิสัยทัศน์หรือถ้ามีวิสัยทัศน์ก็จะคับแคบยิ่งคุณอยู่สูงคุณยิ่งต้องมีเอมพาธีมากเท่านั้นวันหนึ่งครับคุณผู้ฟังก็จะต้องประสบความสำเร็จท่านก็จะต้องไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้นำทักษะแรกที่ต้องฝึกตั้งแต่วินาทีนี้ก็คือฟังให้มากกว่าพูดครับเท่านั้นเลยเพราะทุกๆครั้งที่เราฟังเราได้เรียนรู้แต่เมื่อเราพูดมากเกินไปเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยยิ่งพูดน้อยจะทำให้ท่านเป็นคนที่ลึกลับและมีพลังหากจะพูดก็ต้องพูดให้ชัดและตรงประเด็นแต่ระวังว่าท่านอาจจะพูดมากเกินไปเพราะเมื่อยิ่งเราพูดมากเกินไปเราจะไม่ได้รับข้อมูลหรือความรู้อะไรเลยนี่คือกฎข้อที่1ในการสื่อสารครับ say less than necessary ข้อที่2 plan the right question เรียนรู้ที่จะตั้งคำถามให้ฉลาดครับพูดง่ายๆเลยก็คือการที่จะพิชิตใจคนผ่านการสื่อสารส่วนหนึ่งมันจะต้องใช้ศาสตร์ในการตั้งคำถามครับไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับผู้นำที่ยอดเยี่ยมทุกคนบนโลกนี้จะตั้งคำถามเก่งเสมอครับบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีคำตอบอะไรที่เลิศเลอเลยแต่เขามีคำถามที่ดึงศักยภาพของคนตอบได้คำถามที่ดีจะทำให้ผู้คนค้นพบศักยภาพของตนเองมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้เรื่องของการสร้างคนครับจากโค้ชท่านหนึ่งโค้ชท่านนี้ครับคุณนัทเพิ่มทรัพย์ครับโค้ชผู้บริหารระดับประเทศจะมีอยู่บทเรียนหนึ่งที่ผมเคยบอกว่าการตั้งคำถามคือหลักที่สำคัญในการสร้างคนผมนำบทเรียนมาจากผู้บริหารท่านนี้ครับผมอาจจะอธิบายได้ว่าการตั้งคำถามคืออะไรที่สำคัญมากการที่คนคนหนึ่งจะเจอศักยภาพของตัวเองได้จะต้องเกิดจากการที่คนคนนั้นค้นพบคำตอบบางอย่างที่อยู่ในตัวเองพูดได้อีกอย่างครับหากคุณผู้ฟังอยากจะค้นพบความสำเร็จหรือศักยภาพสูงสุดของตนเองหากผมเป็นโค้ชท่านผมจะส่งคำถามที่ฉลาดมากกว่าที่จะตอบคำถามเพราะส่วนใหญ่แล้วศักยภาพของคนอยู่ภายในตัวคนนั้นครับนิยามของการสร้างคนก็คือกระบวนการในการชวนคิดสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจเพื่อจะดึงศักยภาพของคนออกมาให้มากที่สุดฉะนั้นข้อนี้ครับผมจะนำบทเรียนจากหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งชื่อว่า The Five Level of Leadership ซึ่งผมมีโอกาสได้นำไปบรรยายช่วงก่อนหน้านี้ในโลกของผู้นำจะมีผู้นำอยู่5ระดับครับผู้นำระดับที่สูงที่สุดเราจะเรียกว่า the executive ผู้นำระดับที่สูงที่สุดคือผู้นำที่สร้างผู้นำครับเท่านั้นเลยเมื่อถึงวันหนึ่งเมื่อท่านเป็นผู้นำทีมองค์กรหรืองานในความเชี่ยวชาญของท่านการตั้งคำถามที่ฉลาดจะทำให้ท่านสร้างคำตอบที่มีความหมายให้ทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้างเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามครับนี่คือกฎข้อที่2ในการสื่อสารข้อที่3 say what they wish พูดถึงความปรารถนาของอีกฝ่ายการที่เราจะพูดถึงความปรารถนาของอีกฝ่ายได้ท่านก็จะต้องเข้าใจอีกฝ่ายก่อนมันก็จะเชื่อมโยงจาก2ข้อที่แล้วบทเรียนนี้ผมนำมาจากพี่แท็บดวิดหานอุตสาหะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้พูดเรื่องของศาสตร์และศิลป์แห่งการขายเป็นศาสตร์และศิลป์ที่เรามีมาตั้งแต่เกิดครับคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ชอบการขายแต่ทุกท่านเชื่อหรือเปล่าว่าตัวท่านทุกท่านที่ฟังผมอยู่ท่านมีความสามารถในการขายทั้งนั้นครับแต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่รู้ว่าแก่นที่แท้จริงของการขายคืออะไรนักขายที่เก่งต้องเข้าใจความต้องการของผู้อื่นให้ได้ก่อนครับนี่คือหลักที่1หากต้องการพิชิตใจคนท่านต้องรู้ความปรารถนาของอีกฝ่ายผมมีโอกาสได้เจอบทเรียนนี้ในหัวข้อของการขายที่ดีคือการเข้าใจถึงปัญหาของผู้คนและพยายามหาหนทางแก้ปัญหานั้นๆครับนี่คือแก่นการเกิดขึ้นของธุรกิจด้วยเช่นกันธุรกิจเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงหรือสร้างคุณค่าบางอย่างการขายที่ยอดเยี่ยมก็เกิดมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเช่นกันครับแทบไม่ต่างกันเลยฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับ say what they wish พูดถึงความปรารถนาของอีกฝ่ายก่อนแล้วอีกฝ่ายจะรับฟังความปรารถนาของท่านเองหลักในการสื่อสารนะครับผมจะทิ้งท้ายไว้2ข้อ 1. ทำให้เรียบง่ายครับ simplify การสื่อสารที่ดีต้องทำให้คนเข้าใจได้ภายในครั้งเดียว 2. precise สื่อสารถึงจุดประสงค์ให้ชัดเจนดูว่าสิ่งที่ต้องการให้อีกฝ่ายรับรู้คืออะไรแล้วสิ่งที่เราสื่อสารออกไปชัดเจนขนาดไหนนี่คือหลักในการสื่อสารจะเป็น
เฟสที่2นะครับต่อไปผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่เฟสที่3ครับเฟสนี้เราจะพูดเรื่องของ execution หากเรามีความเป็นผู้นำหากเรานำคนได้การจะพิชิตใจคนก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อมฉะนั้นในหัวข้อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับ leadership ทั้งหมดเลยครับส่วนที่3จะเป็นการลงมือเป็นการ take action เราสังเกตคนได้เราสื่อสารเป็นเราก็ต้องมีการกระทำที่เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมและสะท้อนถึงตัวตนของเราส่วนนี้ผมจะพูดถึงความเป็นผู้นำเป็นหลักนะครับหากให้ผมอธิบายว่าความเป็นผู้นำจริงๆแล้วมันคืออะไรผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนได้ยินคำว่า leadership กันมาบ่อยมากเลยแต่ผมจะอธิบายให้เรียบง่ายที่สุดครับความเป็นผู้นำคืออิทธิพลครับเท่านั้นครับเรื่องของความเป็นผู้นำคือเรื่องของอิทธิพลไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหากเรามีอิทธิพลที่ดีต่อผู้อื่นเราส่งความรู้สึกที่ดีให้กับผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีกับเราได้นั่นแหละครับอิทธิพลฉะนั้นเรื่องของความเป็นผู้นำไม่ได้เกี่ยวโยงกับตำแหน่งหรือไม่ได้เกี่ยวโยงกับอายุของท่านมันเกี่ยวโยงกับอิทธิพลที่ถูกสร้างจากความคิดของท่านเองฉะนั้นครับเรามาดูกันว่าแล้วถ้าเราต้องการจะมีอิทธิพลที่ดีและมีความเป็นผู้นำกับผู้อื่นเราต้องฝึกอะไรบ้างกฎข้อที่1 Great leader brings the best of others ผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะดึงศักยภาพของคนรอบข้างออกมานั่นคือนิยามของผู้นำระดับสูงที่สุดบทเรียนนี้ผมนำมาจากนายแพทย์ชัยรัตน์ครับปันธุรอัมพรต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้เรียนบทเรียนนี้จากนายแพทย์ชัยรัตน์ครับ CEO กลุ่มโรงพยาบาลสมิติเวชเขาเอาเรื่องของหยินหยางมาเชื่อมโยงกับความเป็นผู้นำได้อย่างลึกซึ้งผู้นำที่ดีต้องดึงศักยภาพของผู้อื่นให้ได้ผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะให้คนได้ลงมือทำกล้าลองผิดลองถูกกล้าคิดกล้าทำผู้นำต้องทำให้คนรอบข้างค้นพบศักยภาพของตัวเองครับมันดูท้าทายมากใช่ไหมครับแต่นี่แหละครับคือที่มาที่ไปของผู้นำระดับสูงที่สุดและทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ท่านกำลังเรียนรู้เรื่องความเป็นผู้นำอยู่ท่านก็คือผู้นำคนหนึ่งผู้นำที่ดีจะต้องมี growth mindset เปิดใจเรียนรู้ยอมรับตนและผู้อื่นรวมถึงมีความถ่อมตัวผู้นำต้องเชื่อในศักยภาพของคนทั้งผู้อื่นและตัวท่านเองถ้าผู้นำไม่เชื่อศักยภาพของตนเองก็จะไม่มีทางเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้อื่นได้เลยการเชื่อว่าตัวเองสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกก็จะไม่มีความล้มเหลวการเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะมีศักยภาพสูงได้มากกว่าที่เขาเป็นคนคนนั้นก็จะเชื่อมั่นในตัวเองและเขาก็จะเชื่อมั่นในตัวท่านด้วยมีแต่บทเรียนในโลกนี้ครับให้เรียนรู้ไม่มีความล้มเหลวใดๆฉะนั้นครับกฎแห่งความเป็นผู้นำส่วนแรกคือท่านต้องเชื่อมั่นในตัวเองและผู้อื่นปัญหาและโอกาสคือสิ่งที่ต้องรับมือและมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับนี่คือกฎข้อที่1 Great leader bring the best of others กฎข้อที่2 Lead with actions not argument นำด้วยผลลัพธ์แทนการโต้เถียงข้อนี้เรียบง่ายและชัดเจนครับการกระทำจะแสดงชัดกว่าคำพูดทุกครั้งที่คนโต้เถียงกันต่างคนต่างจะสร้างกำแพงขึ้นมาครับเพราะเราต่างมีความคิดเป็นของตัวเองและสิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดในโลกนี้ก็คือการที่เราเอาความคิดของเราไปไว้ในใจของคนอื่นนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดฉะนั้นการที่ท่านจะสามารถนำคนหรือนำตัวเองได้คำพูดจะมีน้ำหนักเพียงแค่เล็กน้อยครับแต่ผลลัพธ์จากการกระทำคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดนั่นคือความมหัศจรรย์ของการ take action ความสำเร็จจากการลงมือทำจะเป็นคำพูดที่ชัดเจนเสมอและเป็นหลักในการพิชิตใจคนหากเราดูผู้นำที่ประสบความสำเร็จครับผมจะโยงมาที่ตรงนี้คนที่สำเร็จทุกคนเลยเขาจะได้รับความเคารพทุกการตัดสินใจครับไม่ว่าเขาจะมีความคิดเห็นมีวิสัยทัศน์อะไรผู้คนจะตามเขาตลอดเลยเหตุผลจริงๆเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะผู้นำเหล่านั้นมีผลลัพธ์จากความสำเร็จที่สร้างไว้ก่อนหน้าแล้วไม่ว่าพวกเขาจะพูดหรือจะทำอะไรก็ย่อมเป็นตัวอย่างที่ผู้ตามอยากจะเรียนรู้คนเหล่านั้นพิชิตใจคนได้โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวในข้อนี้ครับทำให้ผมได้นึกถึงกฎของหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีน The 48 Laws of Power จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งกฎข้อนี้จะเป็นโค้ดภาษาอังกฤษ Win through your actions never through argument อย่าเอาชนะคนด้วยคำพูดจงเอาชนะคนด้วยการกระทำตรงตัวครับการโต้แย้งประเด็นของคุณจะเปลี่ยนใจใครบนโลกนี้ไม่ได้สักคนเดียวแม้ว่าคุณจะดูเหมือนชนะแต่คุณก็แพ้อยู่ดีเพราะคุณได้สร้างความขุ่นเคืองวิธีที่ดีกว่ามากในการทำให้ผู้อื่นเห็นด้วยกับท่านก็คือแสดงตัวตนของท่านออกมาโดยไม่ต้องพูดอะไรแสดงผลลัพธ์จากการกระทำคนจะเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเห็นชนะด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยการโต้แย้งนี่คือกฎ
ข้อที่ 2 ในการ take action ครับกฎข้อที่ 3 create your own victory first then public victory สร้างชัยชนะส่วนตนก่อนแล้วค่อยเรียกร้องชัยชนะส่วนอื่นๆครับในข้อนี้มีโอกาสหลายครั้งที่เวลาผมไปบรรยายผมจะบอกอยู่เสมอว่าความสำเร็จในโลกนี้มีแค่ 2 แบบ private กับ public private คือความสำเร็จส่วนตน public คือความสำเร็จส่วนผู้คนผมจะอธิบายข้อนี้นะครับหากเราอยากจะพิชิตใจคนการพิชิตใจผู้อื่นมันจะเป็น public victory ครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับผู้อื่นแต่การที่เราจะพิชิตใจผู้คนได้คนแรกที่เราจะต้องพิชิตให้ได้ก่อนคือตัวเราครับ private victory self นั่นเองเราต้องมี private victory ก่อนเสมอมันคือชัยชนะในกิจวัตรที่ท่านทำตอนอยู่คนเดียวเช่นเมื่อท่านตื่นเช้ามาออกกำลังกายทำสิ่งที่ยากก่อนพัฒนาความเชี่ยวชาญในช่วงเวลาส่วนตัวนั่นแหละครับ private victory มันคือการทำในสิ่งที่มีความหมายไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจเมื่อท่านทำงานท่านก็จะมีวิสัยทัศน์ถ้าท่านทำสิ่งเหล่านั้นได้สม่ำเสมอมีระเบียบวินัยในชีวิต private victory ของท่านก็จะมีความแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปเมื่อนั้นความสำเร็จจาก private victory นี่แหละครับจะไปดึงดูด public victory มาในท้ายที่สุดแต่ถ้าท่านไปหา public victory ก่อนเลยมันจะเปรียบเสมือนตึกที่เสาไม่แข็งแรงครับเป็นตึกที่สวยมากเลยแต่เสาไม่แข็งแรงเจอหายนะเล็กน้อยตึกก็โค่นลงมาได้อย่างง่ายดายฉะนั้น private victory ครับคือความสำเร็จที่จำเป็นต้องมีก่อนความสำเร็จอื่นๆในโลกใบนี้นี่ก็เป็นบทเรียนเรื่องของการพิชิตคนครับบทเรียนทั้ง3เฟสหากท่านเอาไปใช้กับชีวิตส่วนตัวท่านก็จะกลายเป็นผู้นำในชีวิตที่ยอดเยี่ยมหรือแม้แต่การเอาไปใช้กับการทำงานหรือเรื่องของความสำเร็จท่านก็จะเป็นผู้นำที่อยู่ในใจคนไม่ได้อยู่บนหัวคนครับเดี๋ยวผมจะดีแคปหัวข้อทั้ง3ส่วนอีกครั้งนะครับเฟส1ก็คือการสังเกตคนข้อที่1เรียนรู้ที่จะสังเกตคนให้ฉลาดตาดูหูฟังไม่ต้องถามเรียนรู้อุปนิสัยของคนให้เป็นครับข้อที่2จงรู้จักตัวเองก่อนหากท่านไม่สามารถรู้จักตัวเองได้การจะรู้จักผู้อื่นบนโลกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงข้อที่3เรียนรู้ที่จะตัดคนให้เป็นครับใจดำอำมหิตหน้าหนาใจดำนั่นเองเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะสมที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราส่วนที่2คือเรื่องของการสื่อสารข้อที่1 say less than necessary ฟังให้มากกว่าพูดเมื่อไรก็ตามที่เราพูดมากเกินไปเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแต่เมื่อเราฟังเราเป็นนักเรียนรู้ครับข้อที่2 plan the right question คนที่จะสามารถพิชิตใจผู้อื่นได้ไม่ใช่คนที่มีคำตอบที่เลิศเลอแต่จะเป็นคนที่ตั้งคำถามให้ผู้อื่นได้ค้นพบคำตอบหรือศักยภาพภายในของตนเองข้อที่3 say what they wish จงเรียนรู้ความปรารถนาของผู้อื่นและสื่อสารความปรารถนาของอีกฝ่ายก่อนและเมื่อนั้นผู้คนจะรับฟังท่านต่อไปในส่วนที่3จะเป็นเรื่องของ take action ครับเป็นการ lead คนการนำคนข้อแรกครับ great leader brings the best of other ผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะต้องดึงศักยภาพของคนรอบตัวออกมาให้ได้ข้อที่2 lead with action not argument จงนำด้วยผลลัพธ์มิใช่คำพูดผลลัพธ์จากการกระทำคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดข้อที่3 create your own victory first then public victory สร้างชัยชนะส่วนตนก่อนและเมื่อนั้นชัยชนะส่วนอื่นๆจะตามมาเองนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาสรุปให้กับทุกท่านนะครับในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในการพิชิตใจคนทีนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะสงสัยแล้วผมได้นำบทเรียนเหล่านี้ไปใช้กับสถานการณ์อะไรในชีวิตบ้างผมจะยกตัวอย่างมาบาง study case นะครับในเรื่องของการอ่านคนครับอันนี้ผมใช้ตลอดเวลาการสังเกตคนตาดูหูฟังโดยที่ไม่ต้องถามเท่านั้นท่านก็จะได้คำตอบมาแล้วนี่คือสิ่งที่ผมจะนำมาปรับใช้เสมอการสังเกตจะทำให้เราได้ข้อมูลในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ได้พูดถึงและในช่วงหนึ่งครับผมได้ฝึกเรื่องของความเป็นผู้นำทำให้ผมได้ค้นพบว่าผู้นำที่ดีต้องดึงศักยภาพของผู้ตามออกมาให้ได้ฉะนั้นในตอนที่ผมบริหารองค์กรสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องทำไม่ได้เลยก็คือทำให้ทีมงานของผมได้เจอศักยภาพสูงสุดของตัวเองและเมื่อเขาได้เจอศักยภาพของตัวเองเขาก็จะรู้สึกสนุกกับงานที่ทำเขาก็จะรักองค์กรนี่คือหน้าที่ของผู้นำองค์กรเลยครับซึ่งผมจะไม่บอกว่าง่ายนะครับเพราะใช้เวลาและชั่วโมงบินสูงมากแต่มันทำได้ส่วนในเรื่องของการสื่อสารอันนี้ผมใช้ตลอดทุกๆครั้งเวลาที่ตัวผมเองจะไปสื่อสารกับใครลูกค้าคู่ค้าหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานผมจะต้องพูดถึงความปรารถนาของอีกฝ่ายก่อนผมจะต้องเข้าใจก่อนว่าแท้จริงแล้วความปรารถนาของเขาคืออะไรในการที่เราจะสื่อสารกันหากเมื่อใดก็ตามผมพูดเรื่องตัวเองมากเกินไป
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีครับผมต้องดูครับคนคนนั้นมีความปรารถนาอะไรฉะนั้นการที่เราจะรู้ความปรารถนาของคนอื่นได้ผมก็ต้องรับฟังก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยแสดงความปรารถนาของตัวเองออกไปและท้ายที่สุดนี้ครับบทเรียนเรื่องของคนทั้งหมดที่ผมพูดมาทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าเราควรรายล้อมตัวเองไปด้วยคนเก่งเราถึงจะเก่งตามหรือหากเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกินความจริงเลยสักนิดเดียวและในพาร์ทนี้ครับด้วยความที่ผมได้รับการสนับสนุนจากแพลตฟอร์มนี้ผมจึงรู้สึกเป็นเกียรติที่อยากจะส่งต่อวายของเขาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเวลาที่ผมไปเรียนรู้ไปเอาความรู้มาถ่ายทอดผมไปรับความรู้มาจากไหนบ้างส่วนหนึ่งผมก็อาจจะบอกได้ว่าอาจจะเป็นหนังสือเป็นบทเรียนแต่บางครั้งผมก็อยากได้จากประสบการณ์ของผู้นำจริงๆครับและบทเรียนในวันนี้ก็เกิดจากเหตุผลที่ผมเลือกเรียนกับผู้สนับสนุนท่านนี้ครับคาลิเบอร์ครับครอบคลุมเนื้อหาตำราการพัฒนาตัวเองทุกด้านครับความสำเร็จการบริหารชีวิตนิสัยและการพัฒนาธุรกิจทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้ท่านประสบความสำเร็จทั้งบุคคลชีวิตส่วนตัวหรือแม้แต่การบริหารธุรกิจและองค์กรสำหรับแพลตฟอร์ม Caliber ครับเป็นแหล่งรวมคนที่เก่งและเป็นคนชั้นนำของประเทศไม่ได้มีแค่ความสามารถแต่ทั้งกรอบความคิดและประสบการณ์จริงหากทุกท่านมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้กับแพลตฟอร์มนี้ครับท่านจะเห็นเรื่องราวและความสำเร็จที่ผู้นำเหล่านั้นได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ากว่าที่เขาจะไปอยู่จุดนั้นเขาเจออะไรบ้างแต่ละคอร์สนะครับจะเป็นคอร์สออนไลน์ทุกท่านสามารถเรียนรู้ผ่านบทเรียนของพวกเขาได้เพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงไม่ใช่แค่การมานั่งเล่าแต่เป็นการถ่ายทอดสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสติปัญญาหรือปรัชญาการใช้ชีวิตของคนคนนั้นผ่านการล้มจริงเจ็บจริงสำเร็จจริงครับและแน่นอนครับเราคงไม่สามารถไปทำความรู้จักกับพวกเขาได้ทั้งชีวิตหรือบางทีเราอาจจะไปเจอกับเขาตรงๆไม่ได้โดยสายงานที่แตกต่างหรือวงโคจรชีวิตที่แตกต่างกันแต่แพลตฟอร์ม Caliber เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่จะนำบทเรียนจากผู้นำเหล่านั้นมาให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันผมกล้าเดิมพันว่าเมื่อท่านได้เข้าไปเรียนมันจะเปรียบเสมือนว่าท่านได้รับรู้บทเรียนผ่านเรื่องราวผ่านประสบการณ์ของพวกเขาได้รู้ปัญหารู้แนวคิดที่ไม่ใช่แค่วิธีการแต่มาจากวิธีจากการลงมือทำจริงๆเจออุปสรรคจริงๆและที่สำคัญก็คือท่านจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าจะเก่งขึ้นจะดึงศักยภาพของตัวเองมากขึ้นได้อย่างไรด้วยบทเรียนจากผู้คนที่เป็นต้นแบบทางความคิดเหล่านี้ครับและที่สำคัญก็คือประสบการณ์หรือสติปัญญาของคนคนหนึ่งอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะต่อยอดให้กับความสำเร็จของคุณผู้ฟังทุกท่านครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับบทเรียนทั้งหมดที่ผมนำมาให้ในวันนี้และของผู้สนับสนุนของเราบทเรียนทั้งหมดประเมินราคาไม่ได้เลย Wisdom ของคนมีมูลค่ามหาศาลครับและเช่นเคยครับบทเรียนที่ผมได้นำมาสรุปมาก็จะเป็นบทเรียนคร่าวๆเพราะจริงๆผมคงไม่สามารถเอาบทเรียนทั้งหมดมาพูดได้เพราะจะมีความลึกค่อนข้างมากเช่นการทำธุรกิจการประสบความสำเร็จการสร้างนิสัยความสำเร็จให้ในชีวิตพูดทั้งวันก็พูดไม่จบครับมันลึกจริงๆฉะนั้นครับหากท่านอยากจะยกระดับความสำเร็จของตัวเองแบบลึกซึ้งทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้กับ Caliber หรือผู้สนับสนุนของเราครับผ่าน www.caliber.co เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับไม่ได้มีบทเรียนเพียงแค่เรื่องของคนในพาร์ทนี้นะครับทั้งการบริหารความสำเร็จนิสัยซึ่งอาจจะบอกได้ว่าบทเรียนทั้งหมดมาจากผู้บริหารชั้นนำของไทยครับและท้ายที่สุดนะครับตัวผมเองขออนุญาตนำ why ของผู้สนับสนุนและ why ของ The Library มาส่งต่อให้ทุกท่านเพราะความสำเร็จเรียนรู้ได้และเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระความรู้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ